ครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกมโดดออบบี้อีกแล้วนะครับวันนี้อันคือรายการเบคอนเดียวนะครับแบบเดียวเลยแบบไม่เพื่อนอะไรเลยเรื่องเพื่อนผมเขาน่าจะแบบคือผมไปดูแล้วแต่เพื่อนผมแล้วก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่แต่ว่าจะไม่ถึง100หรอกก็ผมก็จะมาเล่นกันเลยนะครับก็ฝากไปแอดเพื่อน AIOS เนี่ยนะครับนั่น H เดี๋ยวผมไม่รู้ดิไปหาเองนะ S คือ AIOS นะครับมาออกเสียงว่า AIOS นะครับไปหาด้วยก็มาเริ่มเล่นกันเลยนี่คือเล่นเพลินมากเลยครับแล้วก็ถึง129เลยนะครับคิดถามไม่คิดถึง129นี่เราเก่งอะไรขนาดนั้นแง่แหละเล่นมาตั้งแต่สมัยป.2แล้วมั้งที่เราจับเล่นเกมโรบอทออบบี้อ่ะก็เล่นต่อเลยครับยังไงทำเกมให้เห็นทำเป็นวิธี
168ด่านภายใน7นาทีมันเป็นไปได้ยังไงทุกคนแล้วก็อย่างว่านั่นเกมนี้คือมันง่ายเนาะมันง่ายมากที่แบบบอกว่าเน็ตแบบมันไม่ปิงนะเน็ตปิงขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเสียใจนะเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่า no เราวิธีทางแก้